ความสุขของคุณเป็นแบบไหนเมื่อนึกถึงวันวานในอดีตเรามักจะมีความสุขเสมอที่มหาชัยวิถีแห่งความสุขเริ่มจากของขวัญจากทะเลเป็นเหมือนต้นน้ำศูนย์รวมแหล่งการค้าพร้อมต้อนรับแขกผู้มาเยือนที่ยังคงไว้ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันด้วยเสน่ห์แห่งวิถีเรียบง่ายและความอุดมสมบูรณ์ยังคงสานต่อไว้ซึ่งความภาคภูมิใจเสมือนเป็นเรือนรับรองด้วยเอกลักษณ์พร้อมรอต้อนรับแขกผู้มาเยือนวันนี้ SP 1964สัญลักษณ์แห่งท่าเรือของจังหวัดสมุทรสาคร